สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นการรีวิวโปรแกรมตัวหนึ่งกับที่ผมเห็นจากเว็บไซต์กับโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับโปรแกรมนั้นจะชื่อว่า CADprofi เป็นโปรแกรมเสริมนะครับเขาบอกว่ามี tool หรือ library สำหรับการทำงานระบบนะครับผมก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะ ตามเมนูเขาแจ้งว่าเป็นโปรแกรมเสริมนะครับที่จะไปเรียกว่าไปติดตั้งกับโปรแกรม CAD หลักที่เราทำนะครับที่ผมมีก็จะเป็นตัว G Star CAD นะครับเป็นเวอร์ชันทดลองนะครับอย่างอันนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอนขึ้นมาแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับรอสักพักนะครับสังเกตด้านบนนะครับผมก็จะมีด้านบนของโปรแกรมผมนะครับก็จะมี เมนูต่อท้ายนะครับ2ตัวก็จะเป็น CADprofi กับ CP Symbol นะครับ2ตัวนี้ก็จะเป็น plugin นะครับที่เสริมเข้าไปบน CAD ที่เราทำงานอยู่ผมลองคลิกดูที่ไอคอนนะครับก็จะมีเมนูตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับเพราะปกติจะมีแค่ CAD ธรรมดากับ Express นะอันนี้ก็จะมี CP ขึ้นมานะครับเราก็ติ๊กนะครับเลือกงานที่เราทำขึ้นมาได้เลยนำไปจัดวางต่างๆตัวที่ติดตั้งนะครับก็จะเป็นตัวทดลองก็จะสามารถใช้ได้ในทุกเรียกว่าทุกสาขานะครับของหมวดงานที่เขามีให้นะอย่างที่ผมจะทดลองวันนี้ก็จะเป็นงานท่อนะครับเพราะอันนี้น่าสนใจนะครับมีงานไฟฟ้ามีงาน Mechanical แล้วก็มีงานเขียนอาคารจะชื่อว่า HVAC and Piping นะครับเมื่อผมเปิดเป็นไอคอนนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมก็ทดลองทำงานนะครับโปรแกรมน่าจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ Piping กับ Ventilation นะครับมีคำว่า Multi Symbol เหมือนกันนะครับมีคำว่า Symbol เหมือนกันผมว่าโปรแกรมน่าจะแบ่งออกเป็นภาคต่างๆนะครับเราคลิกที่ Symbol ก็จะมีอ๋อ Symbol ประเภทต่างๆนะครับพวกความร้อนนะครับ Connection Sensor ผมเราเลือกที่ Armature นะครับก็จะมี Symbol นะครับเหล่านี้โปรแกรมสะดวกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราคลิกนะครับที่รูปตัวอักษรก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะครับด้านล่างน่าจะเป็นสเกลนะครับ Miller X Y ต่างๆสเกลผมลองปรับไว้ที่1นะครับเลือกระบบท่อเลือกอะไรได้นะครับพอ insert เข้าไปแล้วนะครับสามารถ rotate
นะครับซิมโบลเหล่านี้ได้ก็เป็นบล็อกชิ้นหนึ่งนะครับผมลองระเบิดดูนะครับโปรแกรมเขารวมมาให้เป็น attribute block นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะนับจำนวนนะครับหรือว่าใส่ความหมายเพิ่มเข้าไปได้นะครับที่ attribute ตัวนี้น่าจะเป็นระบบของ single line นะครับcross symbol ก็น่าจะคล้ายกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าใช้กับน่าจะเป็น symbol ของท่อแยกต่างๆไปสกีมตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนเราลากเป็น single line นะครับก็จะมีงานต่างๆนะครับผมลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ลองวาดคลิกที่เส้นนะครับโปรแกรมจะกำหนดเลเยอร์มาให้ด้วยนะครับตรงนี้ลองใส่ซิมโบลเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะลองใส่เป็น stop file นะครับจากเมนูนะครับเห็นเขาแจ้งว่าจะสามารถทริมเส้นนะครับได้นั่นเองผมลองเลือกเป็นรูปแบบอื่นนะครับเลเยอร์เหล่านี้ก็จะเปลี่ยนตามนั่นเองHeating Circuit นะครับอันนี้น่าจะเป็นระบบความร้อนนะครับท่อความร้อนที่โปรแกรมมีมาให้ลอง Insert ใส่เข้าไปนะครับลบตัวเก่ามาร์กตัวนี้จากที่ผมลองเล่นนะครับน่าจะเป็นการแสดงรายละเอียดของวัตถุ description แบบต่างๆนะครับลองสักหนึ่งแบบนะครับมี leader นะครับลองติ๊กถูกก็น่าจะหมายความว่าเอา leader แสดงเข้ามาด้วยนะครับstop wow มีลูกศรจิ้มน่าจะปรับสเกลได้นะครับตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึงอันนี้เป็นระบบซิงเกิลไลน์อย่างที่โปรแกรมเขาได้แนะนำไว้นะครับใส่ stop valve ใส่อะไรต่างๆได้แต่ที่ผมสนใจหนึ่งอย่างคือเรื่องของงานท่อนะครับเขาบอกมีการลากงานท่อเป็นอัตโนมัตินะครับน่าจะอยู่ที่ไปนะครับ general view จากวิดีโอที่เขาให้ชมนะครับก็จะมีแบ่งเป็นไปประเภทต่างๆนะครับไปเฟล็กคอปเปอร์ลองโพลีโพลีนนะครับมีท่อน้ำเสียด้วยนะครับด้านล่างลองเป็นท่อน้ำเสียนะครับ
radius นะครับน่าจะดูจากตรงนี้นะครับผมลองตั้งเป็น1นะครับที่แบ่งเป็นส่วนโค้งปกตินะครับส่วนโค้งที่เป็น segment นะครับ dimension e กับ f นะครับน่าจะหมายถึงด้านล่างนะครับผมลองเลือกไปที่ 1คล้ายกับว่าโปรแกรมจะให้เราตั้งค่านะครับก่อนที่เราจะเขียนนะครับ diameter นะครับก็มีการตั้งค่าที่หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเลือกโพลีโพลีนนะครับก็เป็นพลาสติกไปนะครับ DN นะครับผู้พัฒนาน่าจะใช้เป็นมาตรฐานนะครับเป็นชื่อเรียกเป็นมาตรฐานมากกว่าไซส์ในบ้านเรานะครับบ้านเราจะเรียกท่อ4 นิ้วใช่ไหมครับกี่หุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมเลือกสัก DN 100นะครับโอเคลองลากแต่ถ้าเป็นแนวเอียงนี่จะไม่ไปให้หรือยังไงนี่แหละครับกด Escape นะครับลองดับเบิลคลิกก็จะเป็นชิ้นนะครับออกมาเลยนะครับสามารถ edit ท่อได้นะครับจากที่ผมลองเล่นมานะครับก็เลือกที่ edit element นะครับลองคลิกที่ท่อนะครับเหมือนการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะฮะแต่ถ้าคลิกที่ส่วนโค้งเนี่ยเขาจะให้เราปรับค่าในส่วนของ elbow ก็คือข้องอนะครับยืดหดได้นะครับถ้าแก้ไขนะครับหักงอโอเคได้ general view นะครับอันนี้น่าจะหมายถึงเป็นท่อนนะครับแบ่งออกเป็นท่อนเลยนะครับมีแนวดิ่งด้วยนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับเดี๋ยวขอในครั้งถัดไปว่าจะเป็นยังไง elbow นะครับอันนี้เป็นท่อนนะครับแล้วก็ใส่พวกน่าจะเป็นข้องอลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นอัตโนมัติกับหรือเป็นท่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นในส่วนของ servate piping นะครับตัวบทนี้น่าสนใจที่ว่าเขาจะมีรูปข้องอข้อต่อให้เลยนะครับเลือกเป็นซีเควนต์ต่างๆอันนี้เป็นท่อนนะครับจากรูปเนี่ยมันจะมีพวกตัวสวมตัวอะไรให้นะครับเป็น elbow นะครับผมลองเล่นเป็นตัวซีเควนต์ที่เขาแจ้งว่าเป็นตัวอัตโนมัตินะครับลองลากยังไม่จบคำสั่งนะครับผมลองลากต่อเนื่องนะครับโปรแกรมก็จะลากท่อเหล่านี้ให้ก็จะแบ่งเป็นชิ้นนะครับผมลองมูฟดูนะครับก็สามารถมูฟได้อันนี้ผมว่าข้อดีเลยก็คือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งใส่จากบล็อกนะครับพอบล็อกเสร็จปุ๊บต้องมานั่งยืดนะครับก็ใช้ตัวนี้แบบต่อเนื่องได้เลยท่อแยกนะครับก็จะแบ่งออกเป็นองศาต่างๆนะครับด้านล่าง
ลองติ๊กเล่นดูนะครับก็เป็นมุมมองนะครับต่างๆผมลองใส่ดูก็จะให้เลือกทิศทางนะครับว่าจะขึ้นบนหรือว่าหันมาทางด้านล่างนะครับแล้วก็คลิกอันนี้เรียกว่าสะดวกทีเดียวท่อนำทิ้งทีนี้ท่อลมด้านล่างนะครับเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ยมันก็จะคล้ายกันนะครับก็คือมีเรื่องของซิมโบลพวกท่ออากาศนะครับ exhaust air ต่างๆนะครับพวกแอร์นะครับนี่เป็นซิมโบลนะครับเป็นซิงเกิลไลน์นะครับแต่งานท่อแอร์ที่ผมเห็นส่วนมากจะเป็นดับเบิลไลน์นะครับเขาก็จะมีสังเกตมันจะคล้ายกันนะครับดัก general view กับ pipe general view นะครับโปรแกรมน่าจะใช้เรียกว่าการใช้งานประเภทเดียวกันนะครับแต่แบ่งออกเป็นแต่ละงานท่อน้ำหรือว่าท่อลมต่างๆผมก็ลองไปที่ sequence เลยคล้ายกันนะครับก็คือดัก rectangle นะครับอันนี้เป็นเหลี่ยมนะครับราวก็เป็นกลมนะครับมีไฟเฟล็กด้วยนะครับลองเลือกเป็นเหลี่ยมนะครับ radius ผมลองปรับไว้ที่1ก่อนนะครับการหักงอนี้รู้สึกจะมากกว่างานท่อน้ำนะครับผมเลือกงอธรรมดานะครับ dimension E กับ F นะครับผมเลือกที่1เลือก installation ได้นะครับท่ออากาศมันจะมีไม่เยอะนะครับก็คืออากาศดีนำเข้านะครับแล้วก็ดูดอากาศเสียออกนะครับdimension A กับ B นะครับน่าจะดูจากตรงรีวิวได้เลยนะครับก็แบ่งเป็นมาตรฐานแต่น่าจะปรับไซส์ได้เองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวโปรแกรมนะครับใหญ่ไปนิดนึงก็คือใช้หลักการเดียวกันกับงานท่อเมื่อสักครู่นะครับเวลาเขียนไปแล้วก็เป็นบล็อกชิ้นหนึ่งนะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะแบ่งเป็นชิ้นนั้นๆนะครับแล้วก็ข้อดีของโปรแกรมก็คือเลเยอร์นะครับเขาจัดมาให้เลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งตั้งเป็นท่อแอร์ท่อดักต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกซิมโบลนะครับอันนี้ดีเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหานะครับแบ่งเป็นมาตรฐานด้วยนะครับลองแก้ไขท่อเข้าไปนะครับนะครับโปรแกรมบอกว่ามีคำสั่งในการถอดปริมาณนะครับผมลองเล่นแล้วจะชื่อว่า Bill of Material นะครับลองคลิกขึ้นมานะครับโปรแกรมนะครับก็จะแบ่งลองคลิกจะมีหมวดงานเยอะมากนะครับสังเกตผมเลือกอันบนสุดนะครับตามที่คู่มือเขาแนะนำมานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นรายการที่เราต้องการถอดนะครับผมเอา default ของตัวโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ next ครอบนะครับคลิกทีละตัวก็ได้นะครับลองเคาะ enter ก็จะสรุปมาให้เป็นตัวโปรแกรมนี้เลยนะครับเป็นรายการ supply air name นะครับ article ต่างๆนะครับยังไม่เห็นจำนวนนะครับเราอาจจะตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับ summing data ด้านล่างนะครับลองครอบอีกทีโอเคนะครับก็จะออกมาเป็นเมตรนะครับอันนี้น่าจะไม่มีนะครับเบลนะครับมาตรฐาน article ต่างๆนะครับความยาวนะครับอันนี้1ชิ้นนะครับอันนี้2ชิ้นน่าจะเป็นข้องอนะครับ2ตัวนี้แล้วก็ดักก็จะเป็นความยาวนะครับมีไซส์มาให้มี print นะครับ CSV นะส่งไปที่ Excel นะครับนะครับก็ได้เป็น Excel เป็น Excel ปกติเลยลองเลือก draw นะครับ draw นี่น่าจะเขียนเป็น table ที่ตัวโปรแกรมไปเลยนะครับมี region นะครับ region ไม่เห็นภาพนะครับ specification ผมลองเลือกเป็นอันนี้นะครับโอเคเล็กไปนิดนึงนะลองดูว่ามันปรับไซส์ได้ไหมนะครับเลือกที่ draw นะครับผมเลือกสัก1:25แล้วกัน to remove นะครับผม remove ไปก็ได้เอาละอันนี้ก็จะสะดวก1อย่างก็คือเราถอดอะไรนะครับมันก็จะแสดงเป็นตารางให้เลยเราไม่ต้องมานั่งสร้าง text สร้างอะไรซ้ำต่างๆนะครับลองถอดตัวที่ผมลองวาดมาทั้งหมดก็จะเป็น elbow นะครับแล้วก็มีความยาวมีอะไรต่างๆให้นะครับผมเลือกเท่าเดิมyes ไปตารางตัวนี้นะครับผมลองแก้ไขได้นะครับสามารถเพิ่มเติมแก้ไขเข้าไปก็ได้คราวนี้ดูที่เป็น single line นะครับsingle line สามารถถอดมาเป็นระยะได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับบางทีถ้าเราไปทำท่อน้ำบนแบบจริงๆนะครับนะครับ insert ก็จะมี stop valve 3 ชิ้นนะครับ1 2 3เท่ากับ1 2 3นะฮะคือจะแบ่งนะครับตาม symbol ด้วยนะครับลายก็จะแบ่งความยาวนะครับ heating circuit ให้เป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นข้อดี1อย่างนะครับก็คือเวลาเราใส่ symbol อะไรเข้าไปแล้วนะครับมันก็ถอดปริมาณถอดอะไรออกมาได้เลยนะครับแล้วก็มันทิมเส้นในเรื่องของ single line ให้ด้วยนะครับก็จะสะดวกนะครับผมว่าก็สะดวกมากขึ้นนะครับทูลเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าจะได้ไม่ต้องไปโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับบางทีครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับก็ใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะใส่เข้าที่แบบก่อสร้างเราได้เลยนะครับทำงานระบบท่ออะไรต่างๆนะครับในส่วนการรีวิวก็ในเบื้องต้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหากมีอะไรน่าสนใจในโปรแกรมตัวนี้ในครั้งถัดไปก็เดี๋ยวผมกลับมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ